วันนี้ผมอยู่กับกรองไฟฟ้ารุ่นเรือธงที่มีโมดูลจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ชิปประมวลผลโคตรจะทรงพลังแล้วก็ยังใช้แซมจากปลั๊กอินระดับโลกด้วยครับซึ่งโปรปลั๊กอินขนมาติดตั้งกันถึงที่สตูที่ระยองเลยทีเดียวนะครับผมที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้เนี่ยคือ Alesis Strata Prime ครับแล้วรุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับสวัสดีครับผมบีมเองวันนี้ผมจะมารีวิวกรองไฟฟ้า Alesis Strata Prime ผมได้ยินคำว่า Real One ชุด Alesis มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับจากที่ใช้งานมาเนี่ยของแท้ครับเพราะว่าภาพรวมของกรองไฟฟ้าชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบไฮบริดเซตที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เต็มไม้เต็มมือดีมากๆเลยและยังมีเบสดรัมที่เหมือนกับกรองชุดจริงๆในส่วนของแป้นสแนร์แป้นทอมต่างๆเนี่ยบอดี้เขาก็จะเป็นแบบแพนเค้กนะครับกระทัดรัดครับผมสามารถย้ายตำแหน่งได้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็พับเก็บให้มีขนาดเล็กได้ค่อนข้างรวดเร็วมากๆเลยครับสแนร์รุ่นนี้มีขนาด 14 นิ้วนะครับเท่ากับสแนร์ที่เราใช้งานกันเลยนะครับเป็นหนังมุ้งที่เราสามารถปรับจูนความตึงของหนังได้สามารถตีได้ทั้งหมด3โซนครับก็คือที่กลางใบริมช็อตแล้วก็คลอสสติ๊กนั่นเองครับสัมผัสหนังในการตีเนี่ยผมว่า Alesis เขาปรุงมาค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติยิ่งปรับทัชชิ่งให้เข้ากับการตีของเราได้แล้วเนี่ยก็จะยิ่งเข้ามือมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
รุ่นนี้จะมีทอมและฟลอร์ทอมมาทั้งหมด4ใบนะครับก็จะมีขนาด8นิ้ว10นิ้ว12นิ้วและ14นิ้วครับเป็นหนังมุ้งแบบเดียวกับสแนร์เลยครับส่วนตัวเนี่ยผมจะจูนทัชชิ่งให้หย่อนกว่าสแนร์อีกเล็กน้อยนะครับเพื่อความสมจริงในการตีที่หนึบและเป็นธรรมชาติดีมากๆเลยครับทอมและฟลอร์ทอมเนี่ยเราสามารถตีได้ทั้งหมด2โซนก็คือกลางใบและที่ขอบนั่นเองนะครับการที่เรามีทอมทั้งหมด4ใบเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกโพซิชันในการตีที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นแบบทอม2ฟลอร์ทอม2หรือจะเป็นทอม3ฟลอร์ทอม1หรือทอม2ฟลอร์ทอม1แล้วก็เอาตัว8นิ้วเนี่ยไปเป็นไซส์สแนร์หรือจะเป็นทอม1ฟลอร์ทอม2แล้วก็เอาทอม8นิ้วเนี่ยไปเป็นไซส์สแนร์แทนเนี่ยผมว่าด้วยขนาดกลองที่ใหญ่ใกล้เคียงกับกลองจริงๆนะครับทำให้แต่ละโพซิชันเนี่ยเราสามารถปรับได้ตามความต้องการเราได้ค่อนข้างสะดวกเต็มไม้เต็มมือมากๆเลยครับเบสดรัมที่มากับ Alesis Strata Prime เนี่ยนะครับหน้าตาเหมือนกลองชุดเลยครับผมเขาจะมีขนาดอยู่ที่20นิ้วนะครับเป็นหนังมุ้งที่ค่อนข้างหนึบเท้าดีมากๆเลยนะครับผมสามารถใช้งานร่วมกับ Double Pedal ได้แบบเนียนกริปเลยครับแล้วก็สามารถตั้งทัชชิ่งได้ด้วยนะครับว่าอยากจะเหยียบแบบเด้งๆหรืออยากจะเหยียบแบบหนึบๆเนี่ยก็ตั้งทัชชิ่งได้ตามต้องการเลยครับ Hi-Hat รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแบบ Real Hi-Hat Full Pad ขนาด14นิ้วนะครับตีได้360องศาเลยครับมาพร้อมกับขาตั้งแบบเดียวกับขาตั้ง Hi-Hat ในกลองชุดเลยครับก็จะให้ฟีลในการตีที่ค่อนข้างสมจริงดีมากๆเลยนะครับระบบการคำนวณเปิดปิด Hi-Hat เนี่ยรุ่นนี้เขาใช้เป็นระบบแบบ Active Magnetic ในการ Control ครับผมซึ่งสามารถ Calibrate ได้ที่โมดูลนะครับผมก็จะให้ความแม่นยำที่ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นด้วยครับโดย Hi-Hat รุ่นนี้นะครับเราสามารถตีได้ทั้งหมด3โซนครับก็คือที่ Bow Edge แล้วก็ที่ Bell ครับและยังเหยียบเป็น Splash Hi-Hat ได้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าสมจริงครบทุกมิติเลยครับผมสำหรับ Real Hi-Hat ของ Alesis Strata Prime ครับ
Alesis Strata Prime เนี่ยนะครับก็จะมี Crash มาให้2ใบแล้วก็มี Write มาให้1ใบนะครับตัว Crash เนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่16นิ้วแล้วก็ Write มีขนาด18นิ้วครับเป็น Full Pad ที่สามารถตีได้360องศานะครับเราสามารถจับหยุดฉาบหรือจะเอาไม้กลองหยุดฉาบก็ได้ด้วยนะครับทั้ง3ใบเนี่ยสามารถตีได้3โซนแบบครบเลยนะครับผมก็จะมี Bow Bell แล้วก็ Edge นั่นเองครับสัมผัสในการตีเนี่ยผมรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะการตอบสนองการให้ตัวในการตีค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากเลยครับคือการแกว่งมันเหมือนกับฉาบจริงๆเลยครับผมว่า Alesis ทำบาลานซ์การแกว่งของฉาบออกมาได้ค่อนข้างดีแบบดีมากๆผมชอบมากเลยฉาบของ Alesis นะครับเยี่ยมเลยครับมาถึงหัวใจสำคัญของกลองไฟฟ้าแล้วนะครับผมก็คือตัวโมดูลนั่นเองนะครับรุ่นนี้นี่บอกเลยว่าดูทันสมัยมากๆเลยนะครับด้วยหน้าจอทัชสกรีนที่ใหญ่ถึง 10.1 นิ้วนะครับแล้วก็มีหน่วยประมวลผลที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะครับด้วย Multi-Core Processor ครับก็จะแสดงผลเสียงที่มีความซับซ้อนรวมถึงการปรับตั้งค่าที่ค่อนข้างจะละเอียดมากๆเลยนะครับละเอียดระดับที่เหมือนกับเราจ่อไมค์เองเลยครับผมก็เยี่ยมมากๆเลยครับด้านบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าจอแสดงผลแล้วก็พวก Control Panel ต่างๆนะครับรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีหน้าจอขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 10.1 นิ้วนะครับแล้วก็ด้านใต้จอเนี่ยก็จะมีในส่วนของน็อบมาให้6น็อบนะครับสำหรับคุมฟังก์ชันต่างๆของหน้าจออีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ Main Volume Auxiliary In Phone นะครับปรับแยกกันได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีปุ่ม Button ตรงนี้นะครับจะมี Stop Play Record แล้วก็ฟังก์ชัน Metronome แล้วก็ Tempo Tab ด้วยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นน็อบอีกน็อบนึงนะครับสำหรับเปลี่ยน Preset นั่นเองนะครับก็เปลี่ยนแบบเร็วๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีบัตตอนคิดแล้วก็ลบบวกให้เราได้ใช้งานร่วมกับตัวหน้าจอทัชสกรีนด้วยครับด้านหลังนี่จะเป็นในส่วนของ I/O Panel ต่างๆนะครับผมก็จะมีในส่วนของช่อง XLR 2 ช่องครับเป็น Main Out นะแล้วก็ช่อง Assign Out อีก4ช่องครับเป็น TRS 6.35 มิลแบบ Balance นะครับผมแล้วก็มีช่องAuxiliary In ครับผมเป็น 6.35 มิลเหมือนกันนะครับก็จะมีช่องซ้ายกับช่องขวาให้เราได้เสียบใช้งานกันครับแล้วก็มีในส่วนของ SD card นะครับช่องนี้นะครับแล้วก็มี USB ให้2ช่องเป็นแบบ Type B แล้วก็ Type A นะครับผมแล้วก็มีช่อง DC In 19 โวลต์ครับแล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องครับเป็น Power On Off ครับด้านล่างตรงนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยครับ14ช่องนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Trigger In นะครับผมจะเป็นแบบTRS 6.35 มิลแบบแยกแบบ1-1 เลยนะครับผมอันนี้ก็เรียกได้ว่าโปรมากๆเลยนะครับแล้วก็2ช่องตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ MIDI In และ MIDI Out นั่นเองครับด้านล่างเนี่ยจะมีช่อง Headphone นะครับซึ่งมีแบบ 6.35 แล้วก็ 3.5 มิลให้เราเลือกใช้ด้วยครับที่ด้านข้างเครื่องทั้ง2ด้านนะครับก็จะมีโลโก้ Alesis Drum ซึ่งมีไฟสวยงามมากๆเลยครับสำหรับ User Interface เนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่เปิดเครื่องเลยนะครับผมจะจับเวลาว่าเครื่องนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ในการเปิดเครื่องนะครับโอเคลุยกันโอเคครับภาพรวมของการเปิดเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 32-33 วินาทีนะครับจะใช้เวลานานกว่าปกติพอสมควรเลยครับเทียบเท่ากับการเปิดเครื่องพวกสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับด้วยชิปเซตที่มีความทรงพลังบวกกับการประมวลผลที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะเตรียมพวกโปรแกรมต่างๆในเครื่องนี้เนี่ยก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับผมก็เวลาเปิดเครื่องมาเนี่ยเขาก็จะอยู่ที่หน้าDrum Kit นะครับตรงนี้หน้า Kit เนี่ยด้านบนก็จะมีในส่วนของชื่อ Preset นะครับแล้วก็ Category นะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Preset จากโรงงานหรือว่าเป็น User Preset ต่างๆหรือเปล่านะครับผมก็สามารถดูได้ที่ตรงนี้เลยตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการแสดงสถานะตัวเซ็นเซอร์ต่างๆเวลาเราตีลงไปนะครับอย่างนี้หรือตีที่ขอบตีที่ฉาบนะครับนี่ตีที่เบลตีที่เอชอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะแสดงสถานะลงไปที่
หน้าจอให้เราได้เห็นด้วยนะครับในส่วนของด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะควบคุมผ่านตัวหนอบทั้ง6หนอบตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของ Kit Volume Track Volume Click Volume Ambient Volume Hi-Hat Button แล้วก็ในส่วนของ Snare Rim นะครับจะเป็น Side Stick หรือว่า Click ต่างๆก็สามารถเลือกได้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของ Shortcut Function นะครับก็จะมี Browse Edit Mix Jam Trigger แล้วก็ในส่วนของ Setting นะครับผมเรามาดูที่ Browse กันก่อนเลยตัว Browse เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชัน Preset ต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น Factory Preset นะครับก็จะมีมาให้ทั้งหมด75 Preset เลยทีเดียวนะครับตัว Preset ที่75เนี่ยผมทดลองนะครับมันเป็น Empty Kit ก็สมชื่อเลยครับเงียบกริบเลยนะครับก็สนุกดีนะครับผมสำหรับพรีเซตนี้นะครับตีแบบไม่มีเสียงนะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับผมแล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะมีให้เรากดอยู่2ฟังก์ชันนะครับก็คือฟังก์ชันเซฟตรงนี้นะครับก็จะมีเซฟแอดกับรีเวิร์ดนะครับสามารถเลือกได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ถ้าเรากดมาเนี่ยก็จะเป็นในหน้าฟังก์ชันของ Playlist นั่นเองนะครับเราสามารถเพิ่มได้ด้วย Playlist นะครับแล้วก็ตั้งชื่อได้เลยซึ่ง UI ดูดิเหมือนเราใช้แท็บเล็ตเครื่องนึงเลยก็ว่าได้นะครับอย่างนี้ผมตั้งชื่อว่า GG อย่างเงี้ยนี่เราก็จะได้ละสำหรับ Playlist User GG ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกได้ครับสมมติว่าเราชอบเสียงกลองอันนี้นะครับเราก็สามารถ add playlist เข้ามาที่ GG ได้หรือว่า1แล้วก็โดดไปที่36เลยอะไรเงี้ยก็สามารถเลือกได้นะครับเวลาที่เรามาดูที่ playlist ของ GG เนี่ยมันก็จะมี preset ให้เราได้เลือกใช้แบบไวๆนะครับอันนี้ก็ดีครับสำหรับคนที่แบบใช้ preset สมมุติใช้อยู่ประมาณ5 preset ขี้เกียจแบบเลื่อนหาไปเนี่ยก็สร้างเป็น playlist ของตัวเองได้หรือใครจะเอาไปเล่นสดอย่างเงี้ยเรียงพวก preset ต่างๆเวลาเราเล่นในโชว์1โชว์ได้เนี่ยมันก็ดีครับแล้วก็ตัว playlist เนี่ยสามารถสร้างได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมจะใช้คำว่าไม่จำกัดก็ว่าอย่างนั้นได้นะเพราะว่าพื้นที่เขาเยอะมากๆเลยในส่วนของ user kit นะครับสมมุติว่าเราตั้งค่าพวก setting ที่แตกต่างจากตัว factory ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงแซมเสียงเอฟเฟกต์นะครับการ routing ต่างๆอะไรเงี้ยเราก็สมมุติว่าเราเซฟเราก็สามารถกด save as ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตั้งชื่อได้ครับอย่างนี้ผมตั้งว่า bb ใช่ไหมผมก็สามารถกดอย่างนี้แล้วเราก็ไปดูที่ user kit ตรงนี้นี่เราก็จะเห็นแล้วว่ามี preset นี้ขึ้นมาครับเวลาที่เราจะเลือก preset เนี่ยให้เรากด double click นะครับมันก็จะเปลี่ยน preset ให้เรานะครับก็จะใช้เวลาเล็กน้อยนะครับประมาณ2 วินาทีนะครับอย่างนี้นะครับผมก็จะเข้ามาที่ preset นี้แล้วนะครับผมนี่นะครับโอเคหน้า browse ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับต่อไปเป็นหน้า edit ครับหน้า edit เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าตั้งค่าในเรื่องของเสียงกลองทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงสแนร์เสียงที่ขอบต่างๆนะครับเราเลือกได้หลากหลายมากๆเลยเรามาดูทีละหน้าก่อนเลยอย่างอันนี้ผมตีที่สแนร์เราจะเห็นว่ามันยังอยู่ที่คลิกใช่ไหมครับถ้าเดิมของตัวฟังก์ชันนี้เลยเนี่ย default เขาจะให้เราเลือกครับเป็นใบๆเพื่อป้องกันอาการแป้นลั่นครับแล้วถ้าเราอยากจะตีแล้วให้มัน select ให้ล่ะตั้งยังไงให้มากดที่ hit select ตรงนี้เวลาที่เราตีสแนร์ปุ๊บเขาก็จะ detect มาที่สแนร์เลยครับแล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะตั้งในเรื่องของเสียงต่างๆเราก็สามารถเลือกได้ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเนี่ยตัวคลาสให้เราเลือกด้วยนะครับคือเขาสร้างเป็นแคตตากรีค่อนข้างดีแบบดีมากๆเลยมันทำให้เราแบบเลือกง่ายมากๆอย่างเช่นสแนร์เนี่ยเราก็เลือกเป็นแคตตากรีของสแนร์ต่างๆนะครับด้านบนตรงนี้เราสามารถเลือกในส่วนของที่มาของตัวแซมได้ด้วยนะครับก็คือ library เขาจะมีให้เราเลือกตรงนี้นะครับจะมีของ Acid Acoustic Acid Electronic แล้วก็ BFD Dark Farm BFD Percussion นะครับแล้วก็ในส่วนของเนี่ยพวก user ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับผมมีให้เราเลือกแบบเยอะมากๆเลยทีนี้ด้านบนตรงนี้ถ้าเราจะเสิร์ชเนี่ยเราก็เสิร์ชได้นะครับอย่างเช่นนี้ผมจะเลือกเป็นสแนร์ใช่ไหมผมก็พิมพ์สแนร์เนี่ยมันก็จะเลือกเป็นสแนร์ให้หรือว่าเราจะหาแบบเราไม่เอาเสียงสแนร์เอาเสียงแทมโบลินเนี่ยผมพิมพ์แค่แทมเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นแทมโบลินมาให้เห็นไหมก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกแบบค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับในการเลือกตรงนี้นะครับผมว่ามันดีตรง Search เนี่ยแหละสำหรับเจ้า Alesis Strata Prime ตัวนี้ผมชอบมากเลยนะในส่วนของตัว Search มันทำให้ผมหาสิ่งที่ผมต้องการแบบง่ายมากๆเลยไม่ต้องมานั่งเลื่อนให้แบบเสียเวลาเลยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีในส่วนของ Kit Volume นะครับกลองทั้งชุดแล้วก็มีตัว Damping Attack Tuning Dynamic Pan นะครับถ้าเราไปที่ชาร์ปเนี่ยนี่ก็จะมีคล้ายๆกันเลยเห็นไหมจะมีฉาบให้เราเลือกเนี่ยนะครับถ้าเราเอามือมากดอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินเสียงด้วยไม่ต้องตีสามารถเลือกได้แบบถ้าตีเบาๆมันจะเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
มันก็ดีไงสำหรับ UI ตรงนี้ผมว่าผมชอบนะแล้วก็ต่อมาก็จะมีในส่วนของไมโครโฟนผมตีที่สแนร์ก่อนนะนี่หน้าไมโครโฟนแล้วก็เลือกได้ครับว่าเราจะใช้เสียงเบรนเสียงมิกเสียงยังไงบ้างก็จะมีแบบอย่างนี้มันอัดมา2ไมค์ใช่ไหมคืออัดมาเป็นไมค์ท็อปทั้งคู่เลยแต่ว่าอาจจะเป็นไมค์คนละประเภทกันเราก็สามารถเบรนเสียง close mic ได้แล้วก็เบรนเสียงกับ overhead แล้วก็ loom แยกได้ด้วยนะครับชุดนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนเราจ่อไมค์เองเลยก็ว่าได้นะครับตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Advanced ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของพวกตัว Damp ตัว Pitch หรือว่าพวก Choke Time Choke Group ต่างๆก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับอันเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใช้กระฉาบเป็นส่วนใหญ่ครับก็คือสมมุติว่าเรากรุ๊ปฉาบทั้งหมดเป็นกรุ๊ปที่6อย่างเงี้ยกรุ๊ปที่6เวลาที่เราตีอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราจับฉาบใบไหนก็ตามมันจะมิวฉาบทั้งกรุ๊ปหมดเลยนะครับสำหรับโชว์กรุ๊ปตรงนี้ต่อมาด้านขวาตรงนี้ก็เป็นพวก select ต่างๆนะครับปกติเราไม่ hit select อะไรเงี้ยหรือว่าเราไม่ได้ตีหรือว่าเราจะไม่ได้แบบเลือกเป็น hit select ตรงนี้นะครับก็สามารถเอานิ้วจิ้มได้ครับจริงๆผมรู้สึกว่าเอานิ้วจิ้มมาไวกว่านะต่อมาอันนี้เป็นฟังก์ชันทีเด็ดของ Alesis Strata Palm เลยครับก็คือตัว stack เวลาเราเข้ามาที่หน้า stack เวลาเราตีที่ head กลางใบหรือว่าตีที่ขอบเนี่ยเขาก็จะแยกมาให้ด้วยนะครับตัว stack เนี่ยก็จะเป็นการซ้อนเสียงจากเสียงหลักนะครับเราสามารถเลือกได้ทั้งหมด3เสียงเลยนะครับก็เท่ากับว่าถ้าเราเลือกทั้ง3 stack เนี่ยเราจะได้เสียงเมื่อเราตีครั้งเดียวเนี่ยเราจะได้เสียงถึง4เสียงเลยแล้วก็สามารถที่จะเลือกพวก velocity ให้มันแบบเริ่มเสียงของแต่ละ stack ได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับมิวได้ตรงนี้นะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยผมตั้ง stack เป็นอันนี้เนี่ยมันก็จะมีเนี่ย stack volume ให้เราเลือกมี attack มี tuning dynamic ต่างๆนะครับรวมถึงพวก damping ต่างๆให้เราเลือกด้วยนะตรงนี้นี่แล้วก็ยังมีไมค์ให้เราปรับอีกตรงเนี้ยคือแบบลึกจัดก็สามารถเลือกได้นะครับซึ่งไอ้ฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยสามารถเอามาใช้เป็นเลเยอร์ได้นะครับก็แค่ตั้ง stack ตรงนี้แล้วก็มาปิดที่ริมตรงนี้นะครับก็คือมิวมันไปอะไรเงี้ยก็จะได้ฟังก์ชันเลเยอร์ขึ้นมาด้วยครับถ้าเราใช้เป็นฟังก์ชันเลเยอร์เนี่ยก็จะซ้อนสแต็กได้อีก2นะครับก็รวมเป็น3เสียงนั่นเองนะแต่ถ้าเราใช้เป็นเมนบวกสแต็กจะได้เสียงทั้งหมด4เสียงครับสำหรับหน้าตรงนี้ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าเราตั้งทุกอย่างชอบแล้วเราสามารถกดเซฟตรงนี้ได้นี่ก็กด Save As นะครับนี่อย่างนี้ผมเป็น BMO แล้วกันนี่เราก็จะเซฟนะครับแล้วเราก็สามารถเข้ามาดูที่ Browse ตรงนี้ได้นะครับนี่ User Kit BMOเป็นไงเรียกได้ว่าใช้งานง่ายมากเลยครับต่อไปเรามาดูที่หน้า Mix กันสักหน่อยครับผมนี่หน้า Mix นะครับตรงนี้จะมีในส่วนของการมิกเสียงครับผมคือเหมือนกับมิกเสียงจากไมค์จริงๆเลยนะครับอย่างตรงนี้เราอยู่ที่หน้า Drum ไมค์ใช่ไหมอย่าง Kickก็จะมี kick in kick out นะครับซึ่งแต่ละ preset อาจจะไม่ได้มีเหมือนกันหรอกแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือมี kick in kick out ให้เราปรับนะครับแล้วก็อย่าง snare อันนี้เขาจ่อมา2ไมค์เห็นไหมแล้วถ้าเราทำ stack มาด้วยเนี่ยเขาก็จะมีเลเยอร์ของ stack แยกมาให้ด้วยครับแต่อย่าง Tom เนี่ยเขาก็จะจ่อเป็น direct มาไมค์เดียวนะครับสำหรับ close mic ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับ blend ในส่วนของ volume ตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับผมแล้วก็สามารถ mute ได้นะแล้วก็ solo ได้ด้วยในส่วนของ Symbol พวกฉากต่างๆก็จะอัดมาเป็น Direct หมดเลยนะครับตรงนี้นะครับผมนี่ก็จะมีเนี่ยปรับแยกได้หมดเลยแล้วก็ Ambient กับ Effect ต่างๆนะครับตรงนี้จะมี Ambient Mix ตรงเนี้ยเวลาที่เราอัดกลองมันต้องมีเสียงพวก Snare เสียงต่างๆเนี่ยเข้ามาที่ Overhead ด้วยใช่ไหมครับอันนี้ก็เข้ามาเหมือนกันครับคือจำลองเลยเป็น My Overhead ตรงนี้นะครับซึ่งไอหน้า Edit ตรงนี้เนี่ยที่หน้า My อย่าง Snare เนี่ยเราก็สามารถที่จะลดเสียงจาก Overhead ได้นะครับคือมันจะลิงก์กับ Overhead ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปนะครับระหว่าง Overhead กับ Room ตรงนี้นะครับแล้วก็บัตมาเป็น Ambient Mix ตรงนี้แล้วก็มีในส่วนของพวก Reverb กับ Effect ต่างๆนะครับตรงนี้สามารถเลือกได้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยเขาสามารถใส่พวก Effect ได้ครับนะครับแต่ว่าก่อนที่ไปดูหน้า Effect เนี่ยเดี๋ยวเราขอมาดูในส่วนของหน้า Routing กันก่อนเลยเราจะเห็นว่าแต่ละช่องเนี่ยเขาจะมีหน้า Routing พวก Output ต่างๆให้นะครับด้วยความที่รุ่นนี้เนี่ยเขามี Output มาให้6 Output ครับผมเป็น2 XLR แล้วก็อีก4 TRS นะครับก็จะมีเนี่ยทั้งหมด3สเตอร์นะครับมี Drum Mix ก็คือช่อง XLR แล้วก็ SI34 SI56 นะครับก็มีให้เราปรับครับอย่างผมเนี่ยจะใช้ช่องที่1
กับ2เนี่ยเป็นกระเดื่องกับสแนร์นะครับผมเบสดรัมเนี่ยผมก็จะแพนซ้ายสุดสแนร์แพนขวาสุดอะไรเงี้ยแล้วก็3-4จะเป็นพวกทอมนะครับแล้วก็พวกเครื่องทองเหลืองฉาบต่างๆโอเวอร์เฮดต่างๆก็จะเป็น5-6อะไรเงี้ยที่ผมเลือกใช้นะครับสะดวกดีครับใช้งานได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าผมถนัดเราติ้งแบบนี้นะครับมันคล้ายกับการอัดกลองจริงๆเลยต่อไปก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์ครับเห็นไหมนี่จะมีเอฟเฟกต์ใส่ได้แบบว่าค่อนข้างอิสระมากๆเลยนะครับอย่างสแนร์ท็อปเนี่ยเห็นไหมสแนร์ท็อปตัวที่2คือสามารถใส่แยกได้หมดเลยแต่ละใบนะครับแล้วก็ยังใส่ในส่วนของบัสสแนร์ได้อีกคือแบบดีเลิศเลยอย่างนี้มีคิกอินคิกเอาท์เนี่ยก็สามารถใส่แยกได้โหอิสระมากๆนะครับแต่ละบัสแต่ละ channel เนี่ยสามารถใส่ insert effect ได้ทั้งหมด3 insert นะครับก็ถือว่าเพียงพอนะแล้วก็ effect ที่ให้มาคือแบบเยอะครับเยอะมากมีครบเลยแหละแบบพวก EQ compressor transient saturation tube ต่างๆนะครับ maximizer limiter distortion แล้วก็พวกเอฟเฟกต์ที่เป็นแบบพวก chorus delay reverb flanger อะไรต่างๆคือมีเยอะมากๆเลยนะครับแม้แต่ noise gate ก็ยังมีมาให้คิดดูดิคือมาครบเลยนะครับแล้วก็ปลั๊กอินนี่ไม่ได้ไก่กาด้วยนะเป็นปลั๊กอินจากค่าย Air Music ด้วยนะถ้าใครใช้ Pro Tools น่าจะเข้าใจดีนะครับน่าจะคุ้นชินกับชื่อนี้นะครับเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยด้านใต้นี้นะครับก็จะมีในส่วนของพวกฟังก์ชันมิกด้วยก็จะมีในส่วนของ volume นะครับอย่างนี้ถ้าเราอยู่หน้าคลิกเนี่ยมันก็จะเป็นแบบวอลลุ่มของหน้าคลิกต่างๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของแพนมี headphone trim reverb มี reverb preset effect เมาส์ต่างๆนะครับก็มีให้เราปรับแบบค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับหรือถ้าเรารู้สึกว่าโอ้โหนี่ลึกไปแบบใช้ยากมากเลยเราสามารถมากดที่ข้างบนตรงนี้ได้นะครับเขาก็จะเป็นโหมด easy ให้เราเลือกครับก็จะมีเนี่ยเป็นวอลลุ่มของแต่ละใบนะครับแล้วก็มีแพนให้เราดูต่างๆนะครับก็จะดูง่ายขึ้นนะครับแต่ส่วนตัวผมใช้ advanced ครับเพราะผมรู้สึกว่ามันตะการตามากเลยเหมือนใช้ปลั๊กอินในคอมมากๆเลยนะครับปรับละเอียดมากแค่แบบมีโคสไมค์มีโอเวอร์เฮดมีลูมนี่ก็ถือว่าแบบโหดแล้วนะยังมีแบบแยกย่อยไปอีกแบบจอไมค์สแนร์2ตัวก็เอาไปเลยครับปรับแยก2ตัวอะไรเงี้ยแบบคลิกอินคลิกเอาโอ้โหนี้ของแท้เหนือจัดอันนี้นะครับผมสุดท้ายในหน้ามิกตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของพวก routing ต่างๆครับเป็นพวก in กับ out นะครับก็จะมีบัสของ drum mic ตรงนี้มี auxiliary in bluetooth มีแบบจัดการพวกสัญญาณ output ครับพวก main LR ที่เป็น XLR ครับแล้วก็ assign 34 assign 56ต่างๆนะครับก็มีให้เราเลือกอีกนะครับซึ่งนี่ตรง drum mic ตรงนี้เรายัง insert plug in ได้อีก3ตัวนะครับผมสุดจัดผมบอกเลยโคตรแจ๋วในเรื่องของพวก insert plug-in ต่างๆนะครับซึ่งด้วยชิปเซตที่ทรงพลังขนาดนี้มันก็เลยแบบประมวลผลได้แบบค่อนข้างเยอะพอสมควรเราก็สามารถดูได้ที่ด้านบนขวาตรงนี้นะครับเขาจะมีบอกอยู่ว่าเราใช้พวก DSP หรือว่า RAM ไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมก็สามารถดูได้แต่อย่างผมไม่ได้ insert เยอะเท่าไหร่ผม insert แบบที่ใช้งานจริงๆนะครับผมก็จะมีแค่กระเดื่องเนี่ยที่ insert แบบเต็มเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช้ DSP เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ใช้ RAM ประมาณครึ่งนึงอะไรประมาณนี้ครับต่อไปเราไปดูในส่วนของหน้าแจมกันหน้าแจมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการบันทึกเสียงครับผมเราสามารถเลือกซอสที่เราจะบันทึกได้ด้วยก็จะมี drum mic auxiliary in bluetooth in นะครับอย่างถ้าเราจะอัดกลองเราก็ต้องเลือกที่ drum mic แล้วเราสามารถกดอัดได้เลยอย่างเงี้ยตีเสร็จก็กดพอสตรงนี้เราก็สามารถเล่นได้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งเราสามารถกดที่ browse ตรงนี้เพื่อดูพวกหน้าต่างๆได้ด้วยตรงนี้นะครับผมก็อันนี้ผมก็อัดไปเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ตั้งชื่อต่างๆได้ด้วยนะตรงนี้ครับผมหน้าต่อมาเป็นหน้า trigger ครับผมก็เป็นหน้าที่เอาไว้ตั้งค่าพวก sensitivity ต่างๆของกลองไฟฟ้าแต่ละแพดมีตัว trigger ครับอันนี้ตีที่ snare เห็นไหมด้านขวามันจะมี trigger บอกเลยว่าเราตีโซนไหนอยู่แล้วตีด้วยน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยตีที่ขอบอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นบอกแสดงสถานะต่างๆแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยเขาจะมี library ให้เราเลือกด้วยนะครับสำหรับตัว trigger หรือว่าแป้นกลองต่างๆครับว่าเราใช้ยี่ห้อไหนอยู่เนี่ยอย่างนี้ก็จะมี ATV แล้วก็มีของ Alesis เองมีของ Roland นะครับแล้วก็ Yamaha นะครับตัว trigger แต่ละยี่ห้อเนี่ยจะมีค่า resistance ที่ไม่เท่ากันครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลองไฟฟ้ารุ่นนี้เนี่ยเขามีการ match มาแล้วนะครับว่าอย่างเช่นถ้าเกิดคุณจะใช้กับ Roland เนี่ยก็จะมีเนี่ยให้คุณเลือกอยู่ประมาณนึงเลยนะครับเขาก็จะ match สัญญาณพวก resistance ให้มันสามารถใช้งานได้มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ
ก็มีหลายยี่ห้อให้เราใช้เหมือนกันนะครับผมเนี่ยยามาฮ่าเราก็ตั้งค่าให้มันตรงกับตัวแพดกรองที่เราใช้งานอยู่ก็เท่านั้นเองนะครับก็สามารถใช้แบบหูเนียนกริบเลยด้านใต้ตรงนี้นะครับสำหรับหน้าทริกเกอร์เนี่ยก็จะมีในส่วนของเคิร์ฟนะครับปกติสำหรับกรองเนี่ย default เขาเป็น linear อยู่แล้วนะครับก็จะวิ่งเป็น dynamic ตั้งแต่ต่ำสุดขึ้นไปถึงเสียงดังที่สุดนะครับอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะครับแล้วก็มีในส่วนของพวก head sensitivity rim sensitivity นะครับก็คือเป็น sensitive ในการรับเสียงของกลางใบกับที่ขอบนะครับแล้วก็มีในส่วนของ head threshold กับ rim threshold นะครับมันจะเกี่ยวกับพวกส่วนต่างเวลาเราตีครับผมการลงน้ำหนักต่างๆนะครับเพื่อนำมาใช้คำนวณให้มันมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีหน้า advanced นะครับจะมีในส่วนของ scan time mark time mark decay นะครับก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของการที่แบบเวลาเราตีไปเนี่ยเขาจะเอามาคำนวณครับว่าเฮ้ยความละเอียดในการตีเนี่ยความเร็วถ้าเราตีเร็วมากๆเราก็ควรจะให้พวกสแกนไทม์เนี่ยมันสแกนเร็วๆหน่อยนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยใช้ default ของเขาเนี่ยผมว่ามันโอเคแล้วก็มีในส่วนของพวกโซนบาลานซ์ริมบาลานซ์แล้วก็ X torque decay ต่างซึ่งจากที่ผมใช้งานดูเนี่ยผมรู้สึกว่าค่า default ของเขาทำออกมาได้ค่อนข้างน่าประทับใจมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับจะมี hit select ก็เวลาเราตีอย่างทอมอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนตัวฟังก์ชันให้เราอัตโนมัติอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถกดได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของ learn X torque ครับผมเราก็สามารถตีได้เลยเขาก็จะจัดการพวก X torque ให้เรานะครับเราก็สามารถกดเซฟตรงนี้เขาก็จะเลิร์นให้นะครับเขาจะตั้งค่าให้เราอัตโนมัติเลยนะครับเพื่อป้องกันพวกแป้นลั่นนะครับผมว่านี้สมาร์ทดีครับชอบเลยฮะแล้วหน้าต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Hi-Hat Calibrate นะครับตรงนี้จะเป็น Hi-Hat Setup ครับผมก็ใช้สำหรับเพิ่มความแม่นยำของเซนเซอร์นะครับให้แบบมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับเขาก็บอกว่าขั้นแรกเลยเนี่ยให้ปลดตัว Clutch พอเราปลดแล้วเนี่ยแล้วเราก็กดตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเนี่ยเสร็จแล้วตอนนี้เนี่ยก็คือปรับตัว Hi-Hat สูงขึ้นตามที่เราชอบได้เลยนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยจะได้ความแม่นยำมากยิ่งขึ้นกด finish ไปก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาถึงหน้าสุดท้ายครับหน้า setup นะครับก็จะมีในส่วนของหน้า info ต่างๆครับก็จะมีพวก firmware serial number นะครับแล้วก็พวก control surface ต่างๆแล้วก็มีพวกหน้าอัปเดต firmware factory reset นะครับแล้วก็พวก restore setting ต่างๆนะครับผมรวมถึงพวกการแบ็กอัพต่างๆนะครับผมอันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อพวก USB นะครับเพื่อแบ็กอัพต่างๆได้นะครับผมแล้วก็หน้า Wi-Fi รุ่นนี้มี Wi-Fi ด้วยประเด็นคือมันรับรอง Wi-Fi 5G ด้วยตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะอัปเดตเฟิร์มแวร์ผ่าน Wi-Fi โดยที่ไม่ต้องต่อคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเขาวางตัวให้เป็น stand alone มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปเชื่อมต่ออะไรกับคอมเลยนะครับก็เรียกได้ว่าสะดวกดีครับแล้วก็มีในส่วนของ Bluetooth นะครับผมตรงนี้นะครับผมก็สามารถที่จะ connect ได้ด้วยครับแล้วก็มีหน้า MIDI ต่างๆนะครับเลือกพวก channel ต่างๆได้นะครับตรงนี้ฮาร์ดแวร์พวกสกรีนดิมต่างๆครับเป็นพวกประหยัดพลังงานต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตั้งพวกวันที่เวลาต่างๆ time zone ต่างๆนะครับอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็หน้าสุดท้ายตรงนี้ครับผมก็เป็นในส่วนของหน้า general นะครับตั้งพวกฮิตต่างๆอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าพวก SAM import อะไรเงี้ยครับผมสามารถเลือกได้นะจะให้มาลงที่main out อะไรประมาณนี้ครับผมตรงนี้สำหรับ user interface เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับเรียกได้ว่าภาพรวมออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยครับผมอันไหนที่ทัชสกรีนก็ทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยครับแล้วอันไหนที่ควรจะมีหนอบมาซัพพอร์ตให้มันสามารถที่จะปรับได้เร็วๆเนี่ยอันนี้ออกแบบมาดีมากๆเลยครับต่อมาเรามาดูสเปคและฟีเจอร์ที่น่าสนใจกันสักหน่อยนะครับว่าเจ้ากรองไฟฟ้า Alesis Strata Prime รุ่นนี้เนี่ยจะทรงพลังและสุดแค่ไหนครับรุ่นนี้ครับเขามีพรีเซตมาให้เราใช้งานมากถึง75พรีเซตเลยนะครับและมากับแฟ้มเสียงกลองถึง440ใบเลยทีเดียวนะครับมีการเก็บเสียงทั้งน้ำหนักรูปแบบการตีที่ละเอียดมากถึง 215,000 เสียงตัวแซมที่อยู่ในโมดูลรุ่นนี้เนี่ยมีขนาดถึง40กิกกันเลยทีเดียว Sound Library เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะเขาใช้เสียงจากปลั๊กอินระดับโลกอย่าง BFD ครับผมซึ่งจะเป็นตัว Dark Farm นะครับแล้วก็ตัว BFD Percussion
ชันนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีตัว Alesis Prime Acoustic และ Alesis Prime Electronic นะครับเพื่อเพิ่มความหลากหลายเพิ่มสไตล์ของเสียงที่แตกต่างกันไปอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับและด้วย Sound Library ที่มีขนาดตั้ง40 กิกเนี่ยผมเลยสงสัยไงว่าโมดูลตัวนี้เขามี storage ให้เท่าไหร่นะครับก็ได้รู้ว่าเฮ้ยเขาให้มาถึง128 กิกกันเลยทีเดียวครับมีพื้นที่เหลือเฟือในการที่จะใส่ Sound Library ได้อีกเพียบเลยครับและ storage เยอะขนาดนี้นะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะ custom user preset ได้แบบไม่จำกัดเลยครับผมและยังสร้างซีนนะครับหรือว่าตัว playlist นะครับเพื่อเรียง preset ได้อีกด้วยนะครับผมค่อนข้างสะดวกมากๆเลยครับที่จะทำให้เราเปลี่ยน preset ตามที่เราต้องการแบบที่เราเรียงตาม playlist ได้เลยครับรุ่นนี้มีความสุดไปมากกว่าการใช้ Sound Library จาก BFD นะครับเพราะเขาใช้ Engine และ Algorithm รวมถึงซอฟต์แวร์ต่างๆแบบเดียวกับใน Plugin BFD เลยครับทำให้เราได้คุณภาพเสียงที่สมจริงเล่นติดมือนะมันเลยเป็นเหตุผลไงว่าทำไมโมดูลรุ่นนี้เนี่ยเขาถึงต้องมีความทรงพลังมากๆครับเพราะทุกครั้งที่คุณตีลงไป1ทีมันจะเรียกเสียงจากหลายไมโครโฟนเนี่ยเข้ามารวมกันนะครับมันจะมีความแบบซับซ้อนมากๆเลยและด้วยความที่เขาแยกไมค์ออกไม่ว่าจะเป็นตัว close mic overhead room คือเขาแยกออกมาให้เราหมดเลยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถปรับเสียง close mic overhead room แยกกันแบบอิสระทุก channel เลยครับซึ่งเราก็จะปรับเสียงได้ที่หน้า mic mode นะครับอย่าง snare เนี่ยเขาก็จะมี mic snare top หรือว่า mic snare bottom หรือว่า bass drum ก็จะมีในส่วนของ kick in kick out เนี่ยครับสามารถอัดเป็น true tag แบบจบได้เลยเพราะว่าเขามิกเสียงมาให้ในตัวได้แบบอิสระมากๆครับ โมดูลรุ่นนี้เนี่ยสามารถรับโซนที่แตกต่างกันได้มากถึง40โซนนะครับเขาก็เลยมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Stack ครับผมเราสามารถซ้อนเสียงเข้าไปได้มากสุดถึง3เสียงเลยนะครับในแต่ละเลเยอร์นะครับก็ทำให้ในเลเยอร์นั้นเนี่ยเรามีเสียงได้มากสุดถึง4เสียงกันเลยทีเดียวครับทุก Stack เนี่ยเราสามารถที่จะตั้ง velocity ความแรงของเสียงที่จะถูกเล่นออกไปเนี่ยแยกได้อิสระด้วยนะครับตัวอย่างที่ใช้งานแล้วจะเห็นภาพมากที่สุดเนี่ยก็คือ Snare ที่มาพร้อมกับแทมโบลินนะครับผมก็ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกดีมากๆเลยครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถใช้ฟังก์ชัน Stack เพื่อแยกเลเยอร์เสียงของแต่ละโซนอย่างอิสระได้ด้วยนะครับเพียงแค่เราปิดเสียงหลักของโซนนั้นๆนะครับแล้วก็เลือกเสียงที่เราต้องการลงไปใน Stack ได้เลยครับก็เท่ากับว่าในโซนนั้นเนี่ยเราจะได้เสียงหลัก1เสียงแล้วก็ทำ Stack เพิ่มได้อีก2เสียงนั่นเองครับตัวอย่างที่ผมชอบใช้งานนะก็คือที่ Right ครับผมที่โบกับเบลเนี่ยก็เป็นเสียง Right ปกติครับแต่ว่าที่ Edge เนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นใช้หน้าครับเพราะว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้เป็น Crash Right เท่าไหร่นะครับหรือแม้แต่ตัวแพดทอมครับกลางใบนี่ก็จะเป็นเสียงทอมปกติเลยแต่ที่ขอบเนี่ยผมจะเปลี่ยนเป็นเสียง Stack อะไรเงี้ยครับผมมันก็จะได้เสียงที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
เอฟเฟกต์ที่มากับ Alesis Strata Prime เนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยครับผมใช้คำว่าเขาเป็นปลั๊กอินแบบเดียวกันในคอมพิวเตอร์เลยซึ่งเขาใช้ Engine ของค่าย Air Music Technology ครับถ้าใครใช้ Pro Tools เนี่ยน่าจะคุ้นชื่อนี้นะก็คือให้เอฟเฟกต์มาแบบเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นพวก Compressor EQ Limiter Gate Transient Shaper นะครับหรือพวก Sound Design ต่างๆพวก Reverb Delay Modulation ต่างๆนะครับพวก Distortion Saturation รวมถึงพวกการตั้งค่าเรื่องเฟสหรือว่าพวก Stereo Image อะไรพวกนี้ครับผมมีมาให้แบบครบเลยนะครับปลั๊กอินเนี่ยซึ่งสามารถ insert ได้อิสระมากๆเลยครับอย่างsnareเนี่ยเขาจะมีไมค์บนกับไมค์ล่างใช่ไหมเราสามารถ insert ไมค์บนกับไมค์ล่างแยกได้ด้วยแล้วก็ทำในส่วนของกรุ๊ปได้อีกนะครับและทำของบัสได้อีกนะครับผมแต่ละ channel เนี่ยเราสามารถ insert ปลั๊กอินเข้าไปได้3ตัวครับผมก็โหปรับได้แบบตามใจมากๆเลยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์เรามาดู Chain Effect ที่ผมเลือกปรับกันสักหน่อยนะครับจริงๆก็ไม่ได้ทำเยอะนะ Kicks ผมก็ใส่เต็มเลยนะครับทั้ง3 Insert เลยเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูครับว่าเสียงดิบๆมันเป็นอย่างไรครับอันนี้เป็นเสียงดิบๆนะเสียงเนี่ยมันก็จะมีแบบย่านโลที่แบบหนาๆมาเลยนะครับแล้วก็ย่านแหลมเนี่ยจะมีช่วงแบบจิกๆขึ้นมานะครับแต่ผมเนี่ยอยากได้ให้มันแบบว่าเป็นย่านแอร์ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ย่านโลเนี่ยให้มันบางลงอีกหน่อยนะครับผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้เป็นตัว Air Saturation ครับผมแล้วผมก็เลือก Saturation Type เป็น Hard Clip ครับแล้วก็ Drive มันขึ้นมาแล้วก็มีการ Cut Off เล็กน้อยปรับ Resonance อีกเล็กน้อยนะครับมันก็จะได้แบบนี้เลยหลังจากนั้นผมก็จะใช้ในส่วนของตัว Compressor ครับผมเป็น VCA ตั้ง Attack ไว้ประมาณ 3.8 ก็ค่อนข้างเร็วนะ Release ก็เร็วอยู่ 13 Threshold ประมาณนี้นะครับผมรวมถึงตัว Ratio ผมก็จะตั้งไว้เท่านี้นะ 3.2 นะครับซึ่งพอใส่ Compressor แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลยสุดท้ายเนี่ยผมก็จะตบด้วย EQ ครับเป็นการปรับโทนย่านเสียงครับ131 Hz แล้วก็มีตั้งค่า Q นิดหน่อยครับก็คือลดลงครับผมให้มันมีความพันช์ที่น้อยลงนะครับเพื่อได้ย่านโลที่แบบนุ่มๆให้มันมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการปรับช่วงประมาณเกือบ 2K ครับ 1.7 นะครับก็ลดลงมาครับส่วนใหญ่ผมจะลดลงมาเห็นไหมจะลดอยู่ประมาณช่วง 1-2K ครับที่บูสต์ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีช่วงย่าน 5.7 นะครับผมให้มันแบบว่ามีเสียงที่แบบค่อนข้างสากขึ้นมาอีกนิดนึงพอเปิดตัว EQ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เลยในส่วนของสแนร์เนี่ยอันนี้คือเสียงสแนร์เดิมๆผมก็จะใส่ตัว Air Saturation ครับผมแล้วก็ใช้โหมดเป็นตัวนี้ Rectify นะครับผมแล้วก็มีการ Boost Drive ขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับผมก็จะได้อย่างนี้เลยหลังจากนั้นเนี่ยผมจะมาทำ EQ ครับผมสแนร์เนี่ยที่ผมทำ EQ เนี่ยผมมีทำตัว Low Pass Filter ด้วยนะครับก็ช่วงประมาณสัก50 Hz นะครับมีช่วงประมาณ 5.2K ครับผมก็ Boost ขึ้นมานะนี่อย่างนี้ในส่วนของทอมเนี่ยผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรเลยนะครับจะมีตัว Floor Tom ที่ตอนแรกผมลองปรับดูแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าไม่ใส่ดีกว่านะครับผมก็เลยแบบ bypass ไว้เนี่ยในส่วนของฉาบก็เหมือนกันผมไม่ได้ไปทำอะไรเลยผมจะมาทำอีกทีที่ตรงนี้เลยครับในส่วนของ Overhead กับ Room นะครับผมก็จะมีอยู่2ตัวครับจะมีตัวนี้จะเป็น Drive เหมือนกันอันนี้ผม Boost แบบเต็มข้อเลยดูดิ Saturation แบบจัดจ้านมาเลยมันก็จะให้ซาวด์ที่แบบค่อนข้างแบบมีแตกๆหน่อยนะมีแบบ Saturation แบบอิ่มจัดๆครับผมรู้สึกว่ามันได้รูมที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ไม่ล้นด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของ Mid Size EQ ครับผมนี่ผมลองเอามาปรับเล่นดูครับผมช่วงประมาณแบบ200 Hz อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมย่านอื่นก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรสักเท่าไหร่ให้ซาวด์มันมีความแบบหนาขึ้นเล็กน้อยประมาณนี้นะครับพาร์ทอื่นๆผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรเลยนะครับตัวอย่างการใช้งานเอฟเฟกต์คือต้องบอกว่าเอฟเฟกต์เขามีให้เลือกแบบเยอะมากนะครับเยอะจริงนะครับแต่หลักๆที่ผมใช้ผมก็จะใช้ในส่วนของ EQ Compressor Saturation เป็นหลักนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าลูมที่มากับกลองชุดนี้มันดีอยู่แล้วนะครับดีจนแบบแทบไม่ต้องไปยุ่งกับ Reverb เลยด้วยซ้ำไปนะมันดีจริงๆครับสำหรับเสียงโดยรวมเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ
รุ่นนี้เขาจะมี Line Out มาให้ทั้งหมด6 Channel นะครับผมก็จะเป็น Main XLR 2 ช่องครับแล้วก็ TRS แบบบาลานซ์อีก4ช่องครับสามารถปรับ Assign กรองแต่ละใบให้มาลงในแต่ละลายได้ด้วยนะครับผมสามารถตั้งได้ที่หน้า Mix Mode นะครับอย่างที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้เนี่ยครับ Channel ที่1เนี่ยผมจะตั้งให้เป็นเสียง Bass Drum ครับแล้วก็ Channel ที่2เป็น Snare 3-4เนี่ยผม Assign ให้เป็นเสียง Tom ทั้งก้อนเลยนะครับก็เป็น Bass ของ Tom นะครับส่วน 5-6 จะเป็นเสียงฉาบนะครับแล้วก็ Overhead Room นะครับจะอยู่ที่ช่องนี้ทั้งหมดการ Routing ของผมแบบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันให้การยืดหยุ่นในการที่เอาไปมิกเสียงต่อมากๆเลยแล้วมันก็คล้ายคลึงกับการอัดจ่อไมค์จริงๆอะครับผมก็เรียกได้ว่าการให้6 out มานี่ก็ถือว่ายืดหยุ่นในการใช้งานในการบันทึกเสียงหรือว่าจะเอาไปใช้ในการเล่นสดมือซาวเนี่ยสามารถปรุงเสียงได้ยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นด้วยครับฟีเจอร์ต่อมาครับก็คือ Learn X Talk เราสามารถเปิดฟังก์ชัน Learn X Talk แล้วเราสามารถตีกลองไปได้เลยตัวเครื่องเนี่ยเขาจะแก้ไขปัญหาให้เองครับซึ่งปกติเนี่ยเราต้องมานั่งแมนนวลใช่ไหมแต่รุ่นนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะ Learning ได้ช่วยให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการแก้ไขปัญหาพวกอาการแป้นลั่นได้ค่อนข้างดีเลยครับฟีเจอร์ออกมาเป็นฟีเจอร์ Wave Import นะครับเราสามารถที่จะ Import เสียงเข้ามาในโมดูลตัวนี้ได้ด้วยนะครับทำให้เรามีเสียงแบบที่เราต้องการมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวิธีการ Import Samp เนี่ยเรียกว่าง่ายมากๆเลยนะเพียงแค่เราใช้ Flash Drive หรือ SD Card ก็ได้แต่อย่างกรณีนี้เนี่ยผมจะเลือกใช้เป็น SD Card นะครับสำหรับ Format ของตัว Drive เนี่ยต้องเป็นแบบ FAT32 นะครับไฟล์เสียงที่เราจะนำมาใช้ก็จะเป็นแบบไฟล์ Wave อย่างของผมจะใช้เป็นไฟล์ Stereo 24 บิต 48K นะครับวิธีการ Import ก็ให้เราไปที่ Edit แล้วก็มาที่ Import ตรงนี้ถ้าเกิดเราตั้ง Format ของ Drive เราถูกเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น Drive ตรงนี้นะครับนี่เราก็กดเข้ามาอย่างของผมตั้งชื่อโฟลเดอร์ไว้นะครับพอกดเข้ามาอีกเนี่ยของผมก็จะมีโฟลเดอร์อีกนะครับเป็นแบบเสียงฉาบ For Tom Kick อะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถที่จะเลือกได้ตามความต้องการเลยครับอย่างผมอาจจะเลือกเป็น Kick ใช่ไหมผมสามารถที่จะกด Play ตรงนี้ฟังได้นี่นะครับแล้วก็เนี่ยมีหลายแบบนะครับเพราะอันนี้เนี่ยผมอัดเป็นแซมมีครบทั้ง Direct แล้วก็ Overhead ด้วยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าเราจะ Import เราก็กดที่ตรงนี้นะครับ1ทีมันก็จะ Import มาให้เราเรียบร้อยแล้วครับผมนี่เรียกว่าง่ายไหมง่ายเนาะครับอย่างอันนี้ผมอาจจะเอา Overhead ด้วยนะครับเอา Room ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ Import ไฟล์ง่ายมากๆเลยทีนี้เวลาที่เรา Import ครับแล้วเราจะฟังเสียงถ้าเกิดสมมุติมันไม่มีเสียงออกครับผมให้เรากดมาที่คลิปตรงนี้นะครับแล้วมาที่ฟันเฟืองตรงนี้นะแล้วมาที่ General มันจะมีคำว่า Sample Import Auditioning ตรงนี้นะครับให้กดค้างแล้วเราเลือกเลยว่าเราอยากจะให้มัน routing ไปที่ input ไหนเดิมทีเนี่ยมันจะมาที่โฟนแต่บางทีเนี่ยเราไม่ได้ต่อหูฟังเนี่ยเราต่อเป็น aux out เป็น main out อะไรเงี้ยเราก็เลือกอย่างของผมจะเลือกเป็น main out ตรงนี้นะครับเสียงมันก็จะออกมาแล้วนะครับแบบนี่อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าอย่างของผมฉาบผมอยากได้เสียงสแต็กนี่ผมก็ Import มานี่นะครับเวลาที่เราจะเลือกใช้นะครับเราก็สามารถมาที่ Library ตรงนี้แล้วก็มาที่ User นะครับแล้วก็นี่เลื่อนหาเลยอย่างนี้เราจะมีสแต็กใช่ไหมครับนี่ก็จะมีเสียงสแต็กขึ้นมาอย่างเช่นผมจะตั้งตัวไว้ตรงนี้นะครับผมอาจจะเปลี่ยนตัว Edge ตรงนี้นะครับทำเป็น Layer แล้วก็ตั้งตรงนี้เป็น User แล้วก็เลื่อนหาเลยเนี่ยเอาเสียงนี้นะครับเราก็จะได้เสียงตามที่เราต้องการแล้วครับ
ก็เป็นการเพิ่มซาวด์ที่เราต้องการให้เข้ากับลักษณะการใช้งานของเราได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับก็เยี่ยมเลยรุ่นนี้ครับผมเราสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อเปิดเพลงได้ด้วยและยังมี Wi-Fi เฮ้ยมี Wi-Fi ไว้ทำอะไรใช่ไหม Wi-Fi เนี่ยในเครื่องนี้เนี่ยเขาจะใช้ในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆครับโดยที่ไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เลยก็เรียกได้ว่าเป็นการใช้งานโมดูลตัวเนี้ยแบบ standalone อย่างสมบูรณ์แบบมากๆเลยครับสเปคและฟีเจอร์เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับเรียกได้ว่าปรับได้ค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะครับและตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะฟังเสียงทั้ง75 preset จากกรองไฟฟ้า Alesis Strata Palm แล้วใช่ไหมล่ะครับว่ามีโทนเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างก็ไปฟังเสียงกันเลยครับ
โอเคครับเสียงที่ได้จากกลองไฟฟ้า Alesis Strata Palm เป็นอย่างไรกันบ้างครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยซาวด์โดยรวมเนี่ยค่อนข้างดุดันดีมากๆเลยนะครับไดนามิกในการตีเนี่ยเรียกได้ว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากๆยิ่งแซมที่มาจาก BFD เนี่ยก็ดุดันจัดจ้านมากๆเลยนะพรีเซตที่ผมชอบเนี่ยเอาจริงๆผมชอบตั้งแต่เปิดเครื่องมาแล้วนะครับแบบเปิดมาปุ๊บเจอพรีเซต NY Maple Kit ก็คือแบบซาวด์ดีเลยผมก็เลยเอาพรีเซตตัวนี้เนี่ยมาต่อยอดเป็นพรีเซตที่ผมชอบครับก็เปลี่ยนชาเปลี่ยนสแนร์จูนนิ่งพวกคอมต่างๆให้มันเข้ากับลักษณะการใช้งานของผมแล้วได้มิกซ์เสียงเข้าไปในนี้ด้วยครับใส่อินเสิร์ตปลั๊กอินต่างๆอย่างเงี้ยทำให้ผมได้ซาวด์ที่แบบต้องการแบบดีเยี่ยมมากๆเลยครับต่อมาเรามาดูสิ่งที่ผมรู้สึกชอบกันสักหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกเลยที่ผมชอบเนี่ยคือสัมผัสการแกว่งของฉาบคือเป็นธรรมชาติเหมือนกับฉาบจริงมากๆเลยนะครับผมเนี่ยชอบเอามือแบบไปเล่นอย่างเงี้ยครับเพราะรู้สึกว่าฉาบมันแบบแกว่งดีจัดอะแบบเป็นธรรมชาติมากๆเลยก็คือติดใจฉาบของ Alesis มากๆเลยนะครับชอบจริงนะเรื่องที่2ที่ชอบนะครับก็คือตัวโมดูลนะครับมีความฉลาดทรงพลังมากๆประมวลเสียงติดมือดีมากๆรวมถึงการปรับตั้งค่าต่างๆที่ค่อนข้างละเอียดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับไมค์ครับพวกโคสไมค์โอเวอร์เฮดรูมเนี่ยปรับแยกเหมือนผมมานั่งมิกกองชุดจริงๆเลยอันนี้สุดมากเลยนะครับเรื่องที่3ที่ผมรู้สึกชอบก็คือปลั๊กอินที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างเยอะครับแล้วก็สามารถอินเสิร์ตได้แบบทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นโคสไมค์โอเวอร์เฮดกรุ๊ปบัคต่างๆเนี่ยครบเลยนะครับจบงานอัดเสียง 2 Track ได้เลยเพราะว่าเขามีปลั๊กอินมาให้ใช้ในนี้ครบมากๆอัดไปเนี่ยแทบไม่ต้องเอาไปโปรเซสต่อในคอมเลยครับถ้าเกิดปรุงในนี้เสร็จสับแล้วครับคือชอบมากๆเลยครับและแน่นอนนะครับว่ามีสิ่งที่ชอบเดี๋ยวก็ต้องมีข้อสังเกตจากที่ผมได้ทดลองใช้งานมานะครับเรื่องแรกเลยครับก็คือการบูตเครื่องครับใช้เวลาพอสมควรเลยนะประมาณ30กว่าวินาทีครับผมถือว่านานนะสำหรับผมนะครับสายที่เอาไปเล่นสดเนี่ยอาจจะต้องมี UPS เพื่อเพิ่มความอุ่นใจเวลาไฟดับหรือไฟตกกระทันหันนะครับผมก็จะทำให้เครื่องเนี่ยไม่ดับระหว่างที่มีอาการไฟตกหรือไฟดับนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาบูตเครื่องใหม่ด้วยครับอีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับคือถ้ารุ่นนี้เนี่ยสามารถต่อ USB แล้วเป็น Audio Interface ในตัวได้เนี่ยผมว่าจะมีความครบครันมากๆเลยนะแต่เขาก็ให้ตัว Line Out มาถึง6ช่องถ้าจะเอาไปเล่นสดเนี่ยผมบอกเลยว่าหายห่วงนะครับส่วนงานบันทึกเสียงเนี่ยก็อาจจะต้องมีซาวด์การ์ดมาต่อเพิ่มนะครับสำหรับราคาของกลองไฟฟ้า Alesis Strata Palm เนี่ยมีราคาอยู่ที่ 149,000 บาทครับผมราคานี้เนี่ยรวม Hi-Hat Stand Single Pedal แล้วก็เก้าอี้มาให้ในชุดด้วยนะครับสเปคเนี่ยยังโหดนะครับผมในราคาเท่านี้เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับไม่ว่าจะเอาไปใช้งานซ้อมอัดเสียงหรือจะเอาไปทำเพลงหรือจะเอาไปเล่นสดเนี่ยบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วช่วงนี้ผมก็เห็นพี่ๆในวงการเพลงหลายๆคนนะครับก็ได้ลองใช้เจ้ากลองไฟฟ้า Alesis Strata Palm รุ่นนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ไมโลทิลลี่เบิร์ดพี่ฟิลิปค็อกเทลพี่อู๋ทรยศนะครับหรือพี่โน้ตเอเชีย7นะครับผมรวมถึงผมด้วยนักป้ายยาก็เพิ่งได้ลองนะครับบอกเลยว่าโอ้โดนใจจัดครับโดนเส้นนะในเรื่องของเสียงก็ดีนะครับผมพวกปลั๊กอินต่างๆเนี่ยอันนี้โดนเส้นจัดเลยนะครับในประเทศไทยเองนะครับแบรนด์ Alesis เนี่ยมันอาจจะยังแบบไม่ได้แมสมากนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับเป็นอีกรุ่นที่สเปคโหดจริงๆครับในราคาที่คุณจะไม่ผิดหวังกับประสบการณ์ที่คุณได้รับจากกลองไฟฟ้ารุ่นนี้แน่นอนครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากจะลองหรือสั่งซื้อนะครับแบบโดนป้ายยามาตลอดคลิปแล้วใช่ไหมล่ะ นะครับผมก็สามารถสอบถามได้ที่ร้านโปรปลั๊กอินได้เลยครับผมและคลิปในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะจำไว้ด้วยนะครับ Real One ชุด Alesis ของดีที่ตัวจริงเขาเลือกใช้กันสโลแกนอย่างเท่ โอเคบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ